คล้ายไม่ใช่วันคล้ายสิวันแม่เลย12สิงหานะครับก็อยากจะมาตอบคำถาม FC ที่เป็น Membership นะครับซึ่ง Membership ที่ถามผมมาเนี่ยแล้วพี่มาตอบในคลิปนี้ชื่อ Ngupit 2025นะครับซึ่งเขาถามว่าพอดีว่าพี่เองอาจจะไม่ได้มีสื่อขึ้นมาว่ามีการถามยังไงนะครับก็เขาถามว่ากำลังหาโซลูชันในการสำรองข้อมูลเนี่ยออกไปจากองค์กรอยู่พี่รักมีโซลูชันอะไรบ้างอยู่นะครับดังนั้นในคลิปนี้ก็เลยจะมาตอบนะครับถ้าท่านไหนเข้ามาแล้วก็มาทักทายกันได้นะครับมาทักทายกันได้นะก็วันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าที่เชียงใหม่ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับที่เชียงใหม่เองเนี่ยฝนตกครับแล้วก็จริงๆมันตกทุกวันนะผมไม่รู้ว่าที่อื่นตกหรือเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ดูไม่ว่าจะดูในยูทูบหรือไม่ว่าจะดูในเฟซบุ๊กช่องไหนๆนะครับหรือใครก็ตามเนี่ยบอกว่าโอ้โฮทางภาคเหนือนี่ฝนตกนะครับแล้วตอนนี้หยุด3วันนะหยุด3วันรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะครับแต่นักท่องเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวในเมืองนะครับอย่างเชียงใหม่เนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ได้เที่ยวในเมืองนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ป่าที่เขานะครับนะเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยผมเองก็ขึ้นดอยไปเหมือนกันนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปทางแม่กำปองทางโน้นนะครับรถเยอะพอสมควรนะทะเบียนกรุงเทพก็เยอะนะครับแต่ก็แปลกดีว่าเขาบอกแม่ค้าแม่ขายเองเนี่ยขายไม่ค่อยดีนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่มันไม่ปกตินะแต่ทีนี้เนี่ยมาตอบคำถามครับมาตอบคำถามนะครับอยากถามพวกเราหน่อยครับว่าปัจจุบันเนี่ยพวกเราทำงานไอทีกันเนี่ยองค์กรเรามีระบบสำรองข้อมูลไหมองค์กรพวกเรามีระบบสำรองข้อมูลไหมบริษัทเรามีสำรองข้อมูลหรือเปล่านะครับพี่อยากให้ช่วยตอบหน่อยมีกด1ไม่มีกด2อะไรอย่างเงี้ยครับพี่อยากให้ตอบหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องการสำรองข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะพอดีคลิปนี้นะครับที่พี่มาไลฟ์สดเนี่ยเพราะว่ามี membership ก็คือคนที่เป็นนะครับเมมเบอร์ของช่อง Tech Adopt เองเนี่ยซึ่งชื่อ Ngupit 2025มาถามพี่รักไว้นะครับคนที่ถามแล้วก็เป็น membership เนี่ยมันจะขึ้นดาวพี่รักจะเห็นว่ามีดาวนะครับซึ่งก็อยากให้ความสำคัญกับ membership ที่เขาสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับนะอยากถามพวกเรานิดนึงว่าเป็นไงบ้างที่องค์กรพวกเรามีเรื่องสำรองข้อมูลหรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยอย่าพูดเป็นเล่นไปนะครับว่าเรื่องการสำรองข้อมูลมันพูดเหมือนกับมันพูดเหมือนกับเรื่องเล่นๆน่ะคือใครก็ตามที่ไม่ได้เจอนะเหตุที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองอะครับเหตุในที่นี้คือระบบของเราเซิร์ฟเวอร์เรานะครับหรือข้อมูลแอปพลิเคชันในองค์กรในบริษัทเราถ้าไม่เคยเจอว่ามัน1อยู่ๆนะมันเปิดไม่ได้มันถูกเข้ารหัสถูก ransomware อันที่2ก็คืออยู่ๆเองเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันบูตเข้า Windows Server เข้า Linux แล้วปรากฏว่ามันเข้าไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับอยู่ๆไฟล์แชร์ใช้งานไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆพี่บอกเลยว่าพี่เจอหลายต่อหลายครั้งนะครับแล้วก็ไอ้หลายต่อหลายครั้งเนี่ยอาการที่รู้สึกเลยว่าทำไมไม่เราทำอะไรน่าจะได้รับความยอมรับจากเขาหน่อยเขาจะไม่เจอเหตุการณ์นี้อันนั้นเรื่องเมื่อนานมาแล้วนะครับเรื่องเมื่อนานมาแล้วหลายครั้งมากที่แบบแม้กระทั่งไอทีในองค์กรเนี่ยในบริษัทของลูกค้าพี่รักเนี่ยเราคุยเรื่องแบ็กอัปให้ฟัง แต่ว่าเขาเองเห็นด้วยทุกอย่างเลยแต่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเรื่องที่น่าเศร้านะครับซึ่งเคสแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าหรือมันเป็นเรื่องที่เราควรจะมาทบทวนว่าเอ๊ะเป็นเพราะเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ defense หรืออธิบายให้เขาเห็นความสำคัญหรือความน่ากลัวของมันหรือเปล่าเข้าใจใช่ไหมบางครั้งเนี่ยอันนี้พี่คุยเรื่องการที่บอกว่าเรื่องระบบแบ็กอัป
ออกไปยังภายนอกองค์กรเป็นยังไงนะแต่พี่รักเองว่าหัวข้อนี้มันต้องขยายอะซึ่งผมขอบคุณคุณเองอะไรนะชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะสักครู่นะชื่อเองกูปิดเองกูปิด2025เนี่ยนะที่ถามพี่นะเรียกจิ้นก็ได้ค่ะโอ้คุณจิ้นเดี๋ยวนะคุณจิ๊บใช่ไหมครับคุณจิ๊บโอเคคุณจิ๊บคุณจิ๊บสักครู่นะครับขอเปิดไฟนิดนึงมันรู้สึกมืดๆอย่างเงี้ยไม่รู้นะครับมืดๆนะผมคิดว่าแสงสลัวมันน่าจะดีแต่ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็โอเคคุณจิ๊บนะครับก่อนอื่นเองเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเรื่องการสำรองข้อมูลในองค์กรเนี่ยถ้าไม่มีในยุคนี้ณปัจจุบันเป็นเรื่องที่อันตรายและน่ากลัวนะครับองค์กรทุกองค์กรเนี่ยคำถามคือเราเราไม่ต้องนึกถึงองค์กรขนาดใหญ่นะใหญ่มากๆเงี้ยเหล่านี้เขาจะถูกข้อกำหนดต่างๆกำหนดให้เขามีแต่หน่วยงานหรือองค์กรที่ควรจะพูดถึงก็คือขนาดกลางลงมานั่นแหละเล็กกลางใหญ่นะครับเล็กกลางใหญ่เนี่ยน่าห่วงหลายๆองค์กรเนี่ยถ้าใหญ่เนี่ยเขาทำอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ถ้ากลางๆนะครับหรือหน่วยงานของเราหรือต่างๆเนี่ยอันนี้สำคัญถ้าใครไม่มีเองเนี่ยน่ากลัวแต่เชื่อว่าอย่างคุณจิ๊บถามเนี่ยมีอยู่แล้วระบบแบ็กอัพมีอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากจะปูพื้นแนวคิดเรื่องแบ็กอัพข้อมูลเนี่ยอย่างนี้ครับเวลาเราทำระบบไอทีเนี่ยสิ่งสำคัญเราจะต้องมองอย่างนี้ครับว่าข้อที่หนึ่งเลยนะในองค์กรของเราไม่ว่าเราจะมีเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวเราจะมีเซิร์ฟเวอร์โทษทีนะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนเหมือนที่จิ๊บทำงานอยู่เขาก็ยังไม่เจอและไม่เห็นความสำคัญของไอทีโอเคอันนี้เข้าใจเลยครับคุณจิ๊บบริบทหลายๆองค์กรนะต้องเข้าใจเลยว่าข้อที่หนึ่งเลยนะจริงๆทุกวันนี้ระบบต่างๆความสำคัญกับการใช้งานภายในองค์กรเนี่ยมันอยู่บนคอมพิวเตอร์หมดแหละมันอยู่บนคอมพิวเตอร์หมดเลยนะครับไฟล์แชร์ก็อยู่บนคอมพิวเตอร์ข้อมูลขององค์กรก็อยู่บนคอมพิวเตอร์ถูกไหมแอปพลิเคชันมันก็คือระบบหนึ่งซึ่งมันอยู่บนคอมพิวเตอร์เวลาเราพูดถึงอะไรสำคัญเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องมุ่งเน้นไปแอปพลิเคชันในธุรกิจนะถูกไหมแอปพลิเคชันในธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมบัญชีโปรแกรม MIS หรือ BI หรือบัญชีการเงินการขายถ้าไม่ได้อยู่บนคลาวด์นั่นหมายความว่ามันรันอยู่บนองค์กรเราคำถามคือถ้าสมมุติว่าระบบเหล่านี้มันเกิดปัญหารับไหวหรือเปล่าความสูญเสียมันมีไหมนะครับถ้าองค์กรเอกชนผมคิดองค์กรเอกชนอาจจะมีคาแรคเตอร์ต่างจากองค์กรที่เป็นราชการนะครับอ่าถ้าบอกว่าไม่ให้ความสำคัญหมายความว่าระบบปัจจุบันที่เราดูแลอยู่อะอันที่หนึ่งมันสำคัญหรือมันไม่สำคัญกับองค์กรกันแน่อันนี้ตอบคำถามคุณจิ๊บก่อนนะเขายังไม่ให้ความสำคัญอันนี้รู้นะครับนั่นหมายความว่าองค์กรเนี้ยเวลาเขาขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยถ้าโปรแกรมใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่โปรแกรมใช้งานไม่ได้เขาเดือดร้อนไหมอ่า ถ้าเขาไม่เดือดร้อนนั่นหมายความว่าไอทีก็ไม่สำคัญพังก็ช่างหัวมันอย่างนี้ถ้าตอบแบบนี้ก็ก็ดูสมเหตุสมผลนะแสดงว่าไม่กระทบกับองค์กรเลยอาสำคัญค่ะที่นี่ใช้ERP ERP ยิ่งสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเป็น ERP ต้องเข้าใจก่อนอย่างที่คุณจิ๊บถามนะ ERP เนี่ยมันคือระบบที่มันมีหลายโมดูลถูกไหมหลายโมดูลเนี่ยมันหลายส่วนใช้งานซื้อขายจ่ายรับใช่ไหมครับบัญชีแม้กระทั่งผู้บริหารก็ต้องใช้ระบบนี้ในแง่ของ intelligence ในแง่ของการ summary report ในแง่ของอะไรพวกนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ ERP เนี่ยหนึ่งระบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ERP อะไรหนึ่งซอฟต์แวร์แพงสองค่า implement แพง implement เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า set up next แล้วจบเข้าใจปะ ERP เนี่ย
ERP มันยังต้องไปยุ่งกับเรื่องการ customize เรื่อง template เรื่อง workflow เรื่อง process อะไรเพียบเลยนะครับแล้วก็บางส่วนก็อยู่ที่ user ดังนั้นน่ะการ implement ของ ERP สมมุติซอฟต์แวร์ของ ERP 10 ล้าน implement ก็อาจจะใกล้เคียงกันเป็น10 ล้านเลยก็ได้คำว่าระบบมันหมายความว่าระบบที่คุณจ้างมาด้วยมูลค่าแสนแพงนะครับดังนั้นล่ะระบบเนี่ยที่แพงขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ให้ความสำคัญอันนี้แสดงว่ามองข้ามไปดังนั้นสิ่งที่แน่นอนว่าผู้บริหารไม่ให้ความสำคัญตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเขาอาจจะสบายใจกับสิ่งที่อย่างเราเป็นคนไอทีดูแลแล้วมันไม่เคยเกิดปัญหาหรือเปล่าหรือเกิดปัญหาเนี่ยเราพยายามแก้แต่ท่านเหล่านั้นไม่ทราบหรือเปล่าผมเจอนะครับหลายๆที่เป็นแบบนี้คือไอทีเองเนี่ยพยายามอุดเล็กอุดน้อยอุดมากนะครับปัญหามันไม่เคยแดงปัญหามันไม่เคยเกิดผู้บริหารเลยไม่รู้เลยไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่รู้ตัวว่าต้องให้ความสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ดูแลอยู่จัดการต่างๆได้นะครับซึ่งบางครั้งมันเป็นดาบสองคมเป็นดาบสองคมนะครับดังนั้นเนี่ยมีองค์กรที่ผมเองเนี่ยเคยไปคอนซัลท์ไปให้บริการแล้วกันนะครับเขาอันนี้ knowledge หรือประสบการณ์ตรงนี้จริงๆพี่รักมีแต่เคสนี้เนี่ยเขาเองเนี่ยสะท้อนกลับมาเลยว่าถ้าหากผู้บริหารเองไม่เห็นค่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเองเนี่ยไม่ว่าเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะไม่เดือดร้อนแต่ไอทีข้างล่างเดือดร้อนคือคนข้างล่างเขาอะเดือดร้อนนะครับเพื่อรักษาตรงนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับพอเวลาเกิดปัญหาจะชงวิธีการหรือโซลูชันเพื่อขึ้นไปแก้ปัญหาเนี่ยก็ไม่ได้เห็นความสำคัญและไม่ให้งบประมาณในการลงทุนอันเนี้ยเกิดขึ้นจริงดังนั้นเนี่ยพอมันมีปัญหานะครับคนไอทีพยายามทำอย่าง ตาเหลือกตาลานนี่นะครับเวลาเกิดปัญหาดีนะครับผู้บริหารเนี่ยไม่รู้ดังนั้นพยายามแก้ปัญหาด้วยทรัพยากรที่มีนั่นแหละนะเข้าใจไหมเหมือนกับว่าสมมุติเซิร์ฟเวอร์มันดีไซน์ไม่ดีหรือมันเกิดปัญหาอะไรกันต่างๆก็พยายามแก้อยู่นั่นแหละนะครับจนกระทั่งนะครับวิธีการแก้ปัญหาที่ดีคือปล่อยให้เรื่องมันเกิดแล้วเกิดผลกระทบอย่างเช่นดาวน์ไทม์เกิดขึ้นนะครับวิธีการก็คือ ถ้าเราทำสุดมือสุดเท้าสุดตีนแล้วนะก็ต้องปล่อยให้มันเกิดปัญหานี่ผมไม่ได้พูดเองโดยประสบการณ์ของพี่นะคือพี่เองเนี่ยเป็นผู้ให้บริการนะแต่พี่ไปเจอลูกค้าพี่นะครับเขาบอกเลยว่าถ้าวิธีการจะสะท้อนปัญหามันต้องทำให้คือเวลาเรา raise ปัญหาไปเขาไม่เห็นความสำคัญวิธีการที่ดีที่สุดในเมื่อมันไม่มีอะไรที่จะต้องไปทำจนกระทั่งคือเราเองจะออกตังค์เองเนี่ยก็คงไม่ได้ถูกไหมนี่มันธุรกิจนะ มันไม่ใช่แบบองค์กรแบบว่าที่พนักงานตัวเล็กอย่างเราจะต้องไปซื้อของไงนะครับถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องปล่อยปัญหาให้มันเกิดบ้างนะครับเรารับผิดชอบดีที่สุดแล้วบางทีเรารับผิดชอบดีจนกระทั่งไม่ให้เกิดปัญหาอย่างเงี้ยก็ต้องให้เกิดปัญหาแล้วเราจะต้องมานั่งพอเกิดปัญหาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะรู้อะครับว่าดาวน์ไทม์ที่มันเกิดขึ้นมันมีผลกระทบและมันมีมูลค่าความเสียหายนะนะครับ ทุกอย่างขออนุญาตอ่านนะครับทุกอย่างใช้บนระบบคอมพิวเตอร์ใช่แน่นอนครับอันนี้ใช่เลยก็คือพี่คุยไปเนาะแล้วก็ขอซื้ออะไรไม่เคยได้อันนี้ที่คุณจิ๊บบอกเนี่ยก็มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นในหลายองค์กรที่พี่รับเจอนี่นะครับก็สุดท้ายเองเนี่ยคนที่ทำงานด้านไอทีเขาพยายามเต็มที่แต่ผู้บริหารเองถามว่าให้ความสำคัญกับไอทีไหมเขาลงทุน ERP แต่เขาทำไมไม่ให้ความสำคัญกับการจัดการระบบล่ะอันนี้เป็นคำถามว่าทำไมแล้วกันนะเป็นคำถามว่าทำไมทั้งที่ไม่รู้นะ ERP มีหลายตัวมีหลายค่ายอย่างถ้าเป็น ERP ถ้าเป็น SAP ก็ราคาหลายล้านถ้า ERP ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่แต่ยังไงก็ตาม ERP มันคือหัวใจองค์กรอันนี้เราก็ต้องมานั่งนึกว่าถ้าสิ่งที่ให้ความสำคัญเป็นเรื่องอื่นแล้วถ้าระบบไอทีเกิดดาวน์ไทม์อย่างเช่น1 ชั่วโมงกระทบกับธุรกิจไหมเขาเดือดร้อนหรือเปล่าผู้บริหารกระทบกับการทำงานหรือเปล่าไปใช้ Oracle ด้วยนะ Oracle Ryzen Oracle ก็แพงอยู่แล้ว Oracle per processor ก็ Ryzen ก็โคตรแพง
ถ้าเป็น name user ที่ใช้เยอะก็แพง อันนี้คือ database แค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยระบบเนี้ยมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ วิธีการถ้าคุณจิ๊บอยากจะสะท้อนกลับไปในมุมจากที่พี่เจอนะ ก็คือ1ละระบบไอทีเนี่ยในเมื่อท่านไม่สนใจถ้าเกิดดาวน์ไทม์1 ชั่วโมงมูลค่ากี่บาท1 ชั่วโมงมีมูลค่าเท่าไหร่อันนี้เรื่องจริงนะครับที่คุยกันเนี่ยเพราะผมเคยไปคุยกับลูกค้ามาเหมือนกันนะครับดังนั้นเวลาเขาจะลงทุนระบบใดๆก็ตามสำหรับองค์กรสิ่งสำคัญเนี่ยเขาจะดูว่าเขาจะลงทุนกี่บาทเนี่ยบางครั้งเขาจะเทียบว่าใน1 ชั่วโมงเองเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าเซิร์ฟเวอร์เกิดดาวน์ไทม์มานะครับเซิร์ฟเวอร์เกิดดาวน์ไทม์มานะมูลค่ากี่แสนกี่ล้านกี่หมื่นนะครับบางองค์กรเราต้องเข้าใจธรรมชาติของคำว่าระบบสำคัญอันนี้ผมจะปูพื้นให้เพื่อเราเองเนี่ยจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปคุยให้ฟังนะครับนั่นก็คือใน1 ชั่วโมงเนี่ยบางองค์กรเนี่ย transaction เขาหลายแสน transaction นะหรือเป็นหมื่น transaction ที่มันผูกกันเป็นระบบดังนั้นถ้าสมมุติว่ามันเกิด data loss เป็น1 ชั่วโมงหรือเกิดอะไรก็ตาม1 ชั่วโมงเนี่ยการ key in ย้อนหลังอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่ามหาศาลซึ่งไอ้แบบนี้ในการที่จะไม่ให้ความสำคัญเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะทีนี้สมมุติว่าองค์กรของเราผู้บริหารหรือเราเองดีไซน์ระบบให้ความสำคัญกับโปรดักชันเราก็อินฟราสตรักเจอร์ดีอยู่แล้วถูกไหมคุณกิฟต์โปรดักชันเรามี high availability ถูกไหมนะครับดีอยู่แล้วนะครับเรามีแบ็กอัพอยู่แล้วเท่าที่คุณจิ๊บถามเนี่ยพี่รักเองก็พอทราบแล้วว่าพอถามแบบนี้หมายความว่าจริงๆระบบภายในองค์กรดีอยู่แล้วความ availability ความพร้อมใช้หรือความทนทานของระบบมีอยู่แล้วถูกไหมครับถูกไหมก็แสดงว่ามีแบ็กอัพที่มันตอบโจทย์ทั้ง RTO RPO อยู่แล้วถูกไหมคุณจิ๊บบอกว่าค่ะนะครับแต่ทีนี้คำถามคือถ้าหากเกิดปัญหาอย่างเช่น disaster recovery เกิดปัญหาเรื่องภัยพิบัติแล้วจะเอาระบบออกไปข้างนอกยังไงอันนี้น่าจะเป็นคำถามมากกว่าว่าโซลูชันคืออะไรนะครับแล้วคุณกิฟต์ถ้าอยู่บริษัทขนาดนี้น่าจะมีผู้ให้บริการไปแนะนำเยอะแยะมากมายแหละนะครับแต่ถ้าถามพี่รักอย่างนี้ครับถ้าเราเองเนี่ยมีระบบโปรดักชันที่ดีอยู่แล้วนะครับเรามองเรื่องของการเอาข้อมูลออกไปยังแหล่งภายนอกคำว่าแหล่งภายนอกในที่นี้มีหลายความหมายเหมือนกันนะคุณจิ๊บนะครับหรือพวกเรานะครับมีหลายความหมายนะครับอย่างนี้ครับเวลาเราตีความก็คือสมมุติว่าเรามี Data Center นะครับเรามี Data Center อยู่ตึก A ณปัจจุบันนะครับถ้าเราจะต้องเอาทั้งระบบออกไประบบข้างนอกเรามีแน่นอนว่าเรามีถังแบ็กอัพที่เป็นลิเนียถังแบ็กอัพที่ดีที่สุดก็คืออย่างที่เราบอกแบ็กอัพมันต้องมี3-2-1ใช่ไหมครับมันต้องมีระบบที่อยู่ใกล้ๆ Data Center เพื่อให้เรา restore จากระบบตรงนั้นขึ้นไปแล้วก็เอาข้อมูลออกไปข้างนอกเรามีหลาย copy ดีสุดถูกไหมแล้วก็มี offsite backup และให้ดีที่สุดก็คือเราเช็คว่าไอ้ backup ที่เราทำเนี่ยมันเมื่อ backup เสร็จไม่มี error นะไม่มี ransomware ติดไปนะถูกไหมเราคิดอย่างนั้นนะครับแต่เรามาคุยกันก้าวข้ามต่อไปว่าพอเรามีความเข้าใจในจุดนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดปัญหาใดๆก็ตามระบบหรือ Data Center ยังอยู่อันนั้นไม่ต้องพูดถึงประเด็นที่เราถามแต่ถ้า Data Center ไม่อยู่หรือเพื่อนะครับหรือเพื่อให้ผ่าน Qualify มาตรฐานต่างๆอะไรISO 27001 7233อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับแต่ว่าสำหรับคำอธิบายต่อไปนี้จะไม่เกี่ยวกับ ISO หรอกนะ ISO เนี่ยก็คือสิ่งที่จะต้อง comply ไปก็ดีมีข้อกำหนดพวกนี้ดีมี audit มีคำถามต่างๆดีนะครับแต่อย่างนี้ครับสมมุตินะในแง่ของความเสี่ยง
เรามี Data Center ลงทุนหลายล้านนะครับเกิดไฟไหม้มีระบบดับเพลิงนั่นนู่นนี่ต่างๆนะแต่เราจะไว้วางใจได้ก็คือเรามี Offsite Backup หรือ Outside Backup นะครับ Outside Backup ระบบต้นทางของเราคือระบบอะไรปัจจุบันต้องเป็น Virtualization แน่นอนปัจจุบันต้องเป็น Virtualization อยู่แล้วแต่อันเนี้ยแต่คุณจิ๊บบอก Oracle Database Oracle เนี่ยก็ตีความได้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่บน Virtualize เพราะ Virtualize อยู่บน VM อยู่บน VM เนี่ยไลเซนส์จ่ายแพงนะครับถ้าเป็น VMware เนี่ยเขานับทุก cluster เลยที่มีแต่ว่ามีแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องบอกพี่ก็ได้นะ นะครับคือถ้าเป็น VM ถ้าอยู่บน virtualization ของ Oracle เองเนี่ยราคาโอเคแต่ถ้าไปอยู่บน VMware หรือ Hyper-V เมื่อไหร่นะครับบอกเลย license โคตรไม่น่าซื้อได้อะบอกเลยว่าไม่น่าลงทุนได้อะนะครับเพราะมันแพงมากดังนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือซื้อ Oracle มาแล้วก็มาอยู่บน on premise นับเป็น physical CPU หรือนับเป็น name ใช่ไหมครับถ้าคุณไปอยู่บนอะไรนะ soft partition เมื่อไหร่นี่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาในการที่จะซื้อแน่แต่คุณกิ๊บผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วพี่เกริ่นเฉยๆนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราจะเอาออกไปภายนอกต้องเข้าใจว่า infrastructure เดิมเป็น VM เป็น virtualization เป็น VMware เป็น Nutanix เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่นะครับก็ต้องดูว่าณปัจจุบันสมมติถ้าเราจะลงทุนเรื่องการเอาข้อมูลไปข้างนอกคำว่าข้างนอกคืออะไรข้างนอกคือเรามีตึก A แล้วไปตึก B หรือเปล่าห่างกันสัก300-400 เมตรได้หรือเปล่าหรือข้างนอกเราต้องออกไปไกลๆเลยหรือข้างนอกเราต้องออกไปคลาวด์เลยหรือข้างนอกเราออกไปตรงไหนมันอยู่ที่นิยามนะครับหลายๆที่ที่เขาทำเอาข้อมูลหรือทั้งระบบออกไปข้างนอกมันต้องจบก่อนเพราะมันจะมีผลกับการลงทุนมากพอสมควรนะครับการเอาออกไปข้างนอกในที่นี้หลายๆองค์กรที่พี่เองเนี่ยได้คุยและได้ปรับความเข้าใจนะครับในแง่ของการให้คำแนะนำนะก็คือวัตถุประสงค์ก็คือสมมุติเกิดไฟไหม้ที่ตึกนี้ยังไม่ถึงขั้นกับอย่างเช่นมันเกิดปัญหาแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วจะต้องเอาข้อมูลทั้งหมดไปอยู่กรุงเทพอันนี้คือคำถามก็คือว่าโจทย์คืออะไรนะครับโจทย์คืออะไรหลายๆลูกค้าที่พี่เองเนี่ยได้คุยแล้วก็ให้คำแนะนำก็คืออย่างเช่นเราเอาระบบปัจจุบันไปอยู่อีกตึกหนึ่งนะครับซึ่งเป็น secondary site แล้วกันจะเรียกว่า DR site ก็ได้จะเป็นเรียกว่า secondary site ก็ได้ DR site มันอาจจะต้องมีนิยามว่าต้องอยู่ไกลกี่กิโลเมตรนะครับแต่เราอาจจะละเลยคำว่ากี่กิโลเมตรไว้อย่างเช่นตึกนี้มันเกิดปัญหาแล้วมันขึ้นที่อีกตึกหนึ่งห่างกันไปไกลได้ซึ่งมันมีไฟเบอร์ออปติกเชื่อมกันอยู่เน็ตเวิร์กมันเชื่อมกันอยู่และถูกดีไซน์ไว้ว่าถ้าเกิดปัญหาใดๆ user ทั้งหมดเนี่ยวิ่งไปที่ Data ฝั่งนั้นได้มี firewall เช็คเช่นเดียวกันเดี๋ยวนะบอกว่าอะไรนะตอนนี้หนูเสนอไปแบ็กอัพลงเทปแล้วเอาไปเก็บไว้บนตู้เซฟธนาคารอันนี้มันก็เป็นบอกเลยนะครับว่าถามว่าพี่เคยทำไหมไอ้แบบนี้เคยไอ้แบ็กอัพลงเทปแต่ทำเมื่อ10 ปีที่แล้วนะทำเมื่อ10 ปีที่แล้วต่อให้ปัจจุบันนี่มัน LTO 10 LTO จำ LTO ไม่ได้แล้วเพราะไม่ได้ใช้เทปมานานนะนุกกิฟนะที่รักบอกเลยว่าไม่ได้ใช้เทปมานานแต่เมื่อ10 ปี15 ปีปี50น่ะนะครับยังเคยอยู่เลยที่จะไปทำเรื่องเทปเพราะสมัยก่อนเทปไลบรารีหรือเทปแบบซิงเกิลเทปแบ็กอัพเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โรเทตม้วนเทปนี่แหละแล้วไปเก็บไว้ที่ธนาคารปัจจุบันธนาคารน่าจะมีน้อยแห่งนะที่ที่รับเก็บม้วนเทปแบบนี้การเก็บม้วนเทปเนี่ยมันจะต้องเป็นห้องที่มันมีเรื่องควบคุมความชื้นด้วยนะครับมันไม่ใช่แบบเอาไปวางมันไม่ใช่การเอาไปวางนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าแบ็กอัพลงเทปณปัจจุบันก็ต้องบอกว่าถ้าระบบต่างๆโอเคอาจจะมีว่า selection ของ backup ลงเทปเนี่ยอาจจะ data กี่เทอแต่มันอยู่ในเทป backup ได้แต่ปัญหาคือเอาไปเก็บที่ตู้เซฟธนาคารมีธนาคารไหม
มีธนาคารที่เรามีธนาคารที่มันรับหรือเปล่าแล้วรับเองเนี่ยมันงบประมาณในการที่จะไปทำอย่างเงี้ย operation ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเขามีไหมราคาเท่าไรผมคิดว่ารูปแบบนี้ธนาคารเองเนี่ยไม่น่าจะทำนะครับหรือถ้ามีทำผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเองก็บอกเลยไม่ได้ prefer solution ที่จะเอาเทป physical เนี่ยนะครับเอาเทปม้วนเทปเนี่ย data cartridge เอาไปเก็บถ้าสมมุติเก็บรักษาไม่ดีถ้าเกิดปัญหาแล้วถ้าคุณจะ category ล่ะสมมุติถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินล่ะคุณจะต้องเอามา category อะนะครับคุณจะต้องไปติดต่อธนาคารใช่ไหมครับถ้าเก็บไม่ดีคุณจะชัวร์ได้ยังไงว่าแบ็กอัพแล้วมัน success แล้ว restore ชัวร์หรือเปล่าถ้าถามพี่ไม่ prefer เลยครับน้องกิฟต์ว่าคุณกิฟต์ว่าโซลูชันนี้จะเวิร์กไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ถามว่าเทปเนี่ยเป็น air gap ที่ดีไหมเป็น air gap ที่ดีนะครับแต่คำถามคือต้องถามก่อนว่ามันจำเป็นจะต้องไปธนาคารหรือเปล่าเทปไม่ได้ผิดนะเทปแบ็กอัพเนี่ยไม่ได้ผิดแต่ตีโจทย์ใหม่ว่าสมมุติเราทำเทปก็ได้ปัจจุบันเนี่ยเทป LTO เนี่ยม้วนหนึ่งอาจจะ35เทอจำไม่ได้ว่า LTO อะไร Native อาจจะ Native 18เทอใช่ไหมม้วนหนึ่งอะ LTO 90แล้วมั้ง Native 18เทราไบต์นะครับถ้า Compress ก็36ใช่ไหมเลงก็อยู่อย่างนี้นะครับถ้าเป็นเทปถ้าจะใช้นะครับแบ็กอัพโซลูชันปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น V ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันน่าจะซัพพอร์ตเทปอยู่แล้วมันน่าจะซัพพอร์ตเทปอยู่แล้วแล้วถ้าแบ็กอัพเสร็จปุ๊บแทนที่จะไปธนาคารก็ต้องหา strong room หรือcontrol room ที่เก็บม้วนเทปตอนนี้น่าจะนั่นแหละก็พี่ถึงบอกไงว่าพี่รักไม่ได้ตามเรื่องเทปเลยปัจจุบันแบ็กอัพลงดิสนะครับ virtual tape library ก็มีโซลูชันหรือเทคโนโลยีพวกนี้ก็มีนะครับแต่มันไม่ใช่ม้วนเทปมันจะเป็นดิจิตอลไปแล้วนะครับแต่ถามว่าเป็นม้วนเทปดีไหมก็ได้แต่สปีดปัจจุบันไม่รู้ว่าสปีดขนาดไหนแต่ถ้าสมมติว่าปกติถ้าเป็นม้วนเทปมันก็ต้องอยู่ที่องค์กรอยู่ใน data center แล้วแบ็กอัพลงเทปเสร็จพอแบ็กอัพลงเทปสิ่งที่เราต้องดีไซน์ก็คือ procedure ถูกไหมในการ operate ม้วนเทป procedure ในการ operate ม้วนเทปและเอาม้วนเทปนั้นไปเก็บที่ถ้าเกิดเพลิงไหม้ในตึกนี้ก็ต้องชัวร์ว่ามันไหม้แล้วเนี่ยไม่มีผลกับข้อมูลตรงนี้นะครับแต่การแบ็กอัพโดยม้วนเทปอย่าลืมนะมันมีข้อด้อยเทปเนี่ยมันมี capacity ก็จริงมันเป็น air gap ก็จริงนะครับมันเป็น air gap ก็จริงแต่ว่ามันมีข้อด้อยตรงที่ว่า RPO และ RTO มันไม่ได้เร็ว RPO คือมันไม่สามารถที่จะเอามาที่จะแบ็กอัพถี่ๆบนม้วนเทปได้ใช่ไหมแล้วก็ RTO เวลา restore จากม้วนเทปมันก็คงใช้เวลามหึมาเหมือนกันนะอันนี้คือจุดที่ถ้าเอาไปใช้จริงๆและทำจริงๆเวลาจะทดสอบเวลาจะตอบโจทย์คำถามว่าในเมื่อเราดีไซน์ในเชิง worst case scenario เนี่ยถ้าเป็นเทปแบ็กอัพกู้คืนภายในเท่าไหร่ภายในเวลาเท่าไหร่และข้อมูลล่าสุดคุณจะได้เป็นข้อมูลเมื่อไหร่นะครับคือคำถามที่จะต้องตอบแน่นอนมันเป็นคำถามที่จะต้องตอบแต่มันเป็นคำถามที่เราจะต้องไม่ได้ใช้ในอันดับต้นๆนะคำถามที่ต้องตอบเนี่ยแต่สุดท้ายต้องตอบได้ถ้าสมมติเกิด worst case จริงๆที่ยอมรับกันได้นะการที่เราทำระบบแบ็กอัพและกู้คืนเนี่ยเราต้องคุยให้คนให้บริหารเข้าใจว่าโดยโซลูชันนี้มันตอบโจทย์อะไรถ้าสมมุติว่าแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่แล้วมันขึ้นระบบที่กรุงเทพได้เลยเนี่ย by design การตอบโจทย์เนี่ยบอกเลยว่าก็เป็นการดีไซน์อีกแบบหนึ่งซึ่งก็ต้องไปหาว่าเอาแล้วจะแบ็กอัพไปกรุงเทพมันแบ็กอัพผ่านอะไรแบ็กอัพผ่านอินเทอร์เน็ตแบ็กอัพผ่าน VPN ก็อินเทอร์เน็ตแหละแต่เป็น VPN site to site วิ่งไปแล้วไปเช่าคลาวด์เขาเหรอ cloud storage แล้วเอาไปแล้วเนี่ยมันคิด transaction rate เท่าไหร่ให้เราเป็นไปได้ไหมที่องค์กรจะยอมจ่าย
สำหรับกรณีที่อาจจะไม่ได้ใช้แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ต้องมีนะครับหลายองค์กรพอไปคุยมาโอ้ค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่จะต้องได้ใช้ถ้าเกิด worst case แต่มันไม่เกิด worst case ได้ง่ายๆก็ต้องมาตั้งตอบคำถามว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะแล้วจะทำยังไงล่ะให้ถ้าเกิด worst case จะตอบคำถามได้อาเห็นไหมดังนั้นพอคุยแบบนี้ผู้บริหารก็จะบอกว่าถ้าอย่างงั้น worst case มีโอกาสน้อยดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองเรื่องแบ็กอัปแล้วออกไปข้างนอกนะครับบางกรณีเนี่ยหลายคนนะครับไม่เคยเรียงลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของระบบอ่าถ้าสมมุติว่าคุณไปจัดเรียงลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของระบบในองค์กรของเรานะครับเราอาจจะมีอยู่40-50 VM gate แต่เอาเข้าจริงระบบอันสำคัญที่แบบว่ามันเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรเราอาจจะมีสัก10 VM gate ก็ได้ดังนั้นเราอาจจะเริ่มต้นที่10 VM gate และออกไปข้างนอกเพื่อที่จะอะไรลดทั้ง capacity ทั้ง bandwidth ที่จะออกไปข้างนอกส่วนออกไปที่ไหนนั้นอันนั้นก็แล้วแต่ว่าระบบแบ็กอัพมันไปคอนเน็กกับที่ไหนได้และเรายอมจ่ายค่าคอนเน็กไปที่นั่นพร้อม storage หรือไม่อันนี้สำคัญแต่หลักคิดมันต้องมาก่อนนะครับหลักคิดมันต้องมาก่อนพอเจอคำถามเหล่านี้กับค่าใช้จ่ายผู้บริหารก็จะสายหัวสำหรับองค์กรที่ไม่ได้ใหญ่มากถ้าองค์กรขนาดใหญ่นะครับเขามี data center หลายที่ซิงก์กันได้เลยการที่นะครับการที่พี่จะตอบคำถามน้องจิ๊บก็คือว่าแน่นอนว่าการเป็นเทปมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเรามีโปรดักชันที่องค์กรเราอยู่แล้วเหนียวมี3โฮสต์4โฮสต์ทำ HA เป็น Hyper Convert เป็น Traditional ก็แล้วแต่เป็นระบบที่ห้อง Data Center ก็ดีโอกาสไฟดับน้อยมากหรือไม่มีเลยมี Power Generator เซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยฮาร์ดแวร์พังก็เคลมก็ทดแทนกันได้ง่ายระบบก็เหนียวนะครับเจอปัญหาอย่างเดียวที่น่ากลัวสุดคือ ransomware ใช่ไม่ใช่ครับ ransomware น่ากลัวสุดนะครับหรือระบบเองเกิด crash เกิดได้อยู่ๆบูตแล้ว blue screen อยู่ๆบูตแล้ว system corrupt ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราก็ต้องมองก็คือถ้ามันเกิดปัญหาแบ็กอัพเรามีไหมแบ็กอัพที่เป็นโปรดักชันปุ๊บแล้วมี near line คือไอ้ระบบแบ็กอัพที่มันอยู่ใน data center แล้วมันใกล้แล้วเราดีไซน์ดีสามารถ restore กลับคืนมาได้ RTO RPO สั้นจุดจูเลยเนี่ยเป็นต้นต่อมาก็คือเราก็ไม่ไว้วางใจถ้าหากเกิดเหตุใดๆก็ตามกับ data center เราก็อยากให้ข้อมูลขององค์กรเราออกไปอยู่ข้างนอกวิธีที่จะต้องเพ่งและตัดสินใจไปคือถ้าเราไม่ต้องนึกถึงคุณประโยชน์ว่ามันต้องออกไปข้างนอกองค์กรเรามีตึกอื่นหรือเปล่ามีฟลอร์อื่นหรือเปล่ามีชั้นอื่นหรือเปล่าพี่รักอยากให้ทำอย่างนี้ด้วยซ้ำนะครับไฟดับไฟตกบ่อยมากค่ะไฟดับไฟตกบ่อยวิธีการแก้ไขปัญหาต้องไปแก้ไขปัญหาเรื่องไฟดับและไฟตกหลายองค์กรมากพอไฟดับและไฟตกนะครับมีกระทั่งว่าถ้าไฟดับตรงนี้แล้วไปขึ้นอีกที่หนึ่งอันนี้เลอะเทอะมากนะครับความต้องการนี้ที่ต้องบอกนะกล้าบอกเพราะว่าอะไรมันไม่ใช่อันนี้เจอกับตัวคือลูกค้ามีความต้องการหรือพวกเรานี่แหละมีความต้องการว่าเฮ้ยนี่นะเกิด Data Center นี่นะระบบหลักนี่นะมันไฟดับแล้วจะไปขึ้นฝั่งโน้นที่ตึกอื่นเหมือนกับให้มันเป็นไป power on ที่ฝั่งโน้นเนี่ยบอกเลยว่าวิธีแบบนี้ไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องวิธีการที่ถูกต้องคือวิธีที่1เลยนะครับแค่ไฟดับมันไม่ใช่ DR ไฟดับมันไม่ใช่ DR กรณีที่เกิดไฟดับไม่ใช่ไฟดับที่ Data Center แล้วไปขึ้น DR Site อย่าลืมว่าแอปพลิเคชันระบบต่างๆของเราเนี่ยมันไม่ได้ให้บริการแค่ User ในองค์กร Firewall มันต้องไปด้วยนะ Firewall มันก็ต้องไปตึกโน้นด้วย ISP ที่ลากเบอร์ IP อะไรต่างๆก็ต้องไปตึกโน้นด้วย
เราโพรไวอย่างนั้นได้แล้วใช่ไหมถ้าโพรไวอย่างนั้นได้แค่ไฟดับนะวิธีการที่ดีที่สุดก็คือถ้าปัญหาคือไฟก็ต้องมาพิจารณาดูครับจะจัดการเรื่องไฟยังไงนะครับซึ่งแน่นอนจากประสบการณ์พี่แน่นอนว่าเอ้ยปัญหามันเกิดจากไฟดังนั้นเนี่ย UPS เราอะที่ลงทุนเนี่ยโอเคเราคำนวณเรื่อง power watt ของ UPS อะมันเพียงพอถูกไหมวัตต์มันไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาคือไฟดับปุ๊บแบ็กอัพไทม์มันสั้นนี่ต่างหากล่ะถูกไหมแบ็กอัพไทม์ของห้อง Data Center มันดันสั้นไงเพราะไฟดับนะครับแล้วไฟกระชากนั่นนี่ก็แล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องถ้างั้นไฟดับสูงสุดเท่าไหร่มีลูกค้าพี่รักเล่าให้ฟังเป็นแชร์เพื่อให้ได้พวกเราได้มีแง่คิดนะก็คือไฟเนี่ยมักจะดับมีนานๆทีดับ4ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับแต่ Data Center ของเราไฟดับแล้วเกิดดาวน์ไทม์บ่อยๆมันไม่ดีกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่ลักษณ์บอกก็คือว่าถ้างั้นเรามาดูว่าไฟดับเมื่อไหร่มันใช้เวลานานไฟดับเนี่ยมันใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับเราก็พอไปจับสัญญาณดูไฟดับเนี่ยต้องเข้าใจนะว่าองค์กรบางองค์กรเขาซีเรียสเรื่องพวกนี้ถึงขั้นพอไฟดับจะทำงานต่อไม่ได้ไม่ใช่แค่ห้อง Data Center แต่โอเคละเคสนี้เราพูดถึง Data Center พอจับได้ว่า4ชั่วโมงสิ่งที่พี่ลักษณ์ทำก็คือ1เรามาดูซิ power generator เนี่ยลงทุนได้หรือเปล่าปัจจุบันเนี่ย power gen ไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนแล้วแต่แน่นอนการติดตั้งจุดติดตั้งการ maintenance เติมน้ำมันรวมทั้งautomatic transfer switch เวลาเกิดไฟมันชึ่งมาเลยไม่กี่วินาทีมาใช้ generator อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ช่วยให้ระบบเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยไม่มีปัญหาในแง่ของไฟดับก็คือลงทุนเรื่องของ power gen นี่แหละนะครับแต่บางกรณีที่พี่ลักษณ์เจอคือเขาไม่สะดวกลงทุนเรื่อง power generator เหตุผลเพราะว่า1จุดติดตั้งของไอ้ตัว generator เนี่ยกับการเดินสายไฟมาเนี่ยมันแพงเหลือเกินแล้วมันไกลเหลือเกินอันนี้มีข้อจำกัดด้านพื้นที่นะครับมีข้อจำกัดด้านพื้นที่หรือ compliance ต่างๆที่โรงงานเนี่ยทำไม่ได้หรือทำไม่ได้หรือองค์กรทำไม่ได้นี่คือข้อจำกัดดังนั้นก็มานั่งดูว่าแล้วในห้อง Data Center เราทำอะไรได้บ้างนะครับเราก็ต้องเราดีไซน์ UPS ปัจจุบันคุณจิ๊บนะครับวิธีการก็คือคุณจิ๊บไปดูว่าเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับเบื้องต้นดู power supply ของอุปกรณ์เท่าไหร่อะไรที่มันมี2 power supply ถ้ามันไม่ใช้2 CPU ไม่อะไรนะมันไม่ได้กิน2อันนะมันกินแค่อันเดียวก่อนยกนะครับปกติ redundant power supply ไม่ได้ไม่ได้กิน double นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีจริงๆมันมี tool ในการคำนวณว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้สเปคเท่านี้ดิสก์กี่ก้อนแรมเท่าไหร่ CPU เบอร์อะไรมันจะรู้ว่ากินไฟเท่าไหร่ถ้าเรามารวมๆกันเราจะรู้ถ้าเรามี PDU ที่มันกินไฟเราจะเห็นว่ามันกินไฟเท่าไหร่กี่วัตต์ถูกไหมดังนั้นเราจะจริงๆก็ดูจาก UPS ได้แหละนะสมมติ 5,000 ไม่เกิน 5,000 VA เราก็เลือกตอนที่เราดีไซน์เราก็เลือก UPS ที่มันสามารถ extend แบตเตอรี่ได้ UPS มันมี2 type ที่1ก็คือ type ที่มันสามารถ type ที่มันไม่สามารถต่อแบตพ่วงได้ type ที่2ก็คือ type ที่มันสามารถต่อแบตเตอรี่พ่วงได้ extend battery module มันจะมี extend battery module ซึ่งแน่นอนว่าเกือบทุกค่ายจะมีวิธีการคำนวณนะครับผมไม่อยากพูดแบรนด์นะครับเราก็ดีไซน์ว่าโอเคเราจะมีตู้ที่เป็นตู้ UPS นะครับตู้ UPS ที่มีเนี่ยเราก็คือมีตัวแม่ power watt รองรับเพียงพอ VA เพียงพอและเสร็จปุ๊บเราก็มีการคำนวณ extend battery module ก็ลงทุนสิว่าถ้าไฟดับ maximum ที่เราต้องการ protect data center กี่ชั่วโมงเราก็ลงทุนแบบนี้นะครับมันอาจจะมีตัวแม่นะครับรวมกับ extend battery module 3-4 โมดูลสุดท้ายก็จะได้ backup time ที่เยอะขึ้นเวลาเกิดไฟดับไฟนั่นโน่นนี่นะครับถ้าไฟตกไฟดับบ่อยแล้วถ้าเกิดปัญหาเดาว่าคุณจิ๊บอาจจะมี UPS และแบตเตอรี่ที่มันติด UPS มามันสำรองได้ไม่นานแล้วมันจะเกิดปัญหาอันนี้พี่เดานะครับแต่ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องไฟตกไฟดับก่อนนะครับไฟตกไฟดับก่อนที่จะไป DR นะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ
เราก็ต้องรักษาให้ระบบ Production เราเนี่ยมัน availability มันพร้อมใช้นะครับไม่ใช่ขนระบบไปรันอยู่ DR อันนี้ถ้าพี่รักแนะนำก็คือยังไม่ต้องถึงขั้นที่ต้องไป DR เข้าใจไหมเพราะว่าการไป DR เนี่ยแล้วนึกถึงการโยกกลับมาดิมันไม่ใช่ง่ายนะมันเป็นเรื่องที่จะทำเป็นกรณีเกิดวินาศภัยไม่ใช่ไฟดับวิธีการแก้ปัญหานี้อันดับแรกต้องจัดการเรื่องมันไฟดับบ่อยๆไฟตกบ่อยๆระบบสำรองไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่พร้อมก็จัดการให้พร้อมเราจะซื้อ UPS หรือซื้อเราจะลงทุน UPS ที่มีการรองรับเวลาเยอะๆหรือเราจะไปทำ power generator อันนี้ก็คือ choice 2 choice ที่ทำโอเคไหม choice 2 choice ที่ทำดังนั้นเนี่ยพอทำเสร็จตรงนี้ data center ก็จะ availability มันเกิดเหตุการณ์ไฟดับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกเนี่ยรวมทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับมีอินเทอร์เน็ตหลายค่ายหลายอะไรเงี้ยอันนี้เจอหลายที่หลายค่ายแต่คุณมาเสาไฟฟ้าเดียวกันนะครับปัญหาคืออะไรนะครับเจอกระลอกพีชีพมาเสาไฟไหม้นะครับดังนั้นอินเทอร์เน็ตด้วยนะถ้าคุณซีเรียสขนาดนี้นะยูเซอร์คุณอยู่ข้างนอกหรืออะไรเงี้ยสาขาต่างๆคุณซีเรียสขนาดเรื่อง data center อยู่แล้วถูกไหม UPS อยู่แล้วใช่ไหมคุณไปทำอะไรคุณก็ไปอินเทอร์เน็ต provider แล้วมันเป็น public IP ที่มันผ่านอินเทอร์เน็ตพวกนี้นะกรุณาให้เขาไปแยกซะว่าคุณอย่ามี physical route เดียวนะมาเสาไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวก็อะไรนะครับ AWN ก็มา Symphony ก็มาอะไรอีกอะอันนี้ก็มาอันนี้ก็มาใช่ไหมครับUS เสาเดียวกันมาทั้งกระบี่เลยเกิดปัญหาที่ไฟไหม้เสานั้นจบทุกค่ายนะครับจ่ายไม่ครบจบทุกค่ายใช่ไหมครับคุณก็ต้องนึกถึงเรื่องของ routing ของมีเดียด้วยเหมือนกันเป็นต้นโทษทีกลับมาที่ตรงนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ย data center ของเรามันก็จะ availability แล้วเสร็จปุ๊บนึกถึงว่าพอเราดีไซน์อย่างนี้ปัญหาของทุกที่ก็คือ data center นะครับเหนียวมากทนทานมากนะครับแต่ client เนี่ยนะครับไฟดับแป๊บเดียว UPS ใต้โต๊ะมันได้5 นาทีก็ไม่ถึงบางที่ถ้าแบตเสื่อมก็แป๊บเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยจุดไหนก็ตามที่มันเป็นธุรกิจของเราเนี่ยมันสำคัญใช่ไหมครับอาจจะมี user ที่สำคัญไม่เท่ากันแต่เราก็ต้องดูว่า user ที่สำคัญไม่เท่ากันอันไหนสำคัญที่สุด critical นะครับบางที่เนี่ยเขาดีไซน์นะครับว่าห้องนั้นที่ user ใช้งานแล้วเขาเองเนี่ยต้อง connect ระบบโดยที่เขาจะหลุดจากระบบเนี่ยอย่างยาวนานเนี่ยไม่ได้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ได้คือระบบเซิร์ฟเวอร์ไม่ตายเข้าใจใช่ไหมฮะอาจจะมี operation จากข้างนอกของลูกค้ามาแต่ข้างในเองก็ต้องมี operation เหมือนกันดังนั้นดีไซน์พวกนี้เป็นโน้ตบุ๊กเพราะมันใช้ไฟน้อยโน้ตบุ๊กต่อให้ไม่มีไฟมันก็ยังมีไฟที่ตัวมันเองหรือบางองค์กรเขาดีไซน์นะครับในห้องนั้นมี UPS บวกแบตเตอรี่ให้ user นะเป็น station และเสร็จปุ๊บเนี่ยปลั๊กรางทุกอันผ่าน UPS ก็มีเพราะอย่างน้อยนะครับรวมทั้งพวก network service อะไรต่างๆของห้องนั้นนะครับก็จะถูกมีไฟเลี้ยงนะครับดังนั้นห้องนั้นจะ access ที่ data center ได้ส่วน user อื่นๆแล้วก็ปล่อยให้ไฟดับก็ดับไปทำอะไรไม่ได้นะครับพอลงทุนแบบนี้คงไม่ไหวแต่ VIP ได้นะครับกลับมานะครับดังนั้นเนี่ย data center ของเราจะยั่งยืนสถาพรเกิดอะไรก็ตามยังอยู่นะครับปกติแล้วซีนาริโอในการทำแบ็กอัพแล้วเวลามันเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเราจะรีสโตร์จากแบ็กอัพที่อยู่ใกล้ๆที่สุดจากมีเดียที่เร็วที่สุดเพราะเราต้องการทั้ง RTO และ RPO เนี่ยเราต้องการให้มันถี่ๆnear zero ด้วยซ้ำถูกไหมครับที่เขาบอกว่า zero นั่นแหละที่เขาบอกว่าแบ็กอัพเนี่ยนะครับสามารถคืนมาในปัจจุบันด้วยซ้ำถูกไหมพูดไปพูดมาอันนี้จริงๆจำได้นะแต่ว่าลืมคำพูดเฉยๆว่ามันคืออะไรก็คือ RPO เป็นศูนย์RPO เป็นศูนย์จริงๆเป็นศูนย์ไม่ได้หรอกแต่มันจะใกล้เคียงปัจจุบันนะครับแต่เวลาคำว่า RPO เป็นศูนย์ไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องทำทุกระบบนะให้มันเป็นศูนย์แต่อะไรที่มัน critical นะครับมันต้องได้นะครับแต่มันก็คืออะไรที่มันอยู่ใกล้ data center อะไรที่มันอยู่ใกล้ data center นะครับหรือ RPO ทุกชั่วโมงนี้ก็หรูแล้วนะครับทุกชั่วโมงก็หรูแล้วดังนั้นเกิดปัญหาใดๆก็ตาม RPO ส่วน RTO นะครับข้อมูลเนี่ยทุกชั่วโมงรู้ก็จริงแต่ RTO คุณไม่เคยเทสว่าคุณรีสโตร์แล้วมัน1 ชั่วโมงจริงหรือเปล่า
ต้องเทสไม่มีใครตอบได้ถ้าไม่เทสนะครับต้องตอบได้นะโดยการทดสอบสมมติว่าเราต้องการคืนสมมติว่าเราจำลองว่าระบบมันเกิดปัญหาแล้ว Database Oracle มัน crash อะเวลาเราจะกู้คืนต่อให้เราเห็นอยู่ว่ามันแบ็กอัพชั่วโมงที่แล้วอะแต่คำถามคือเราเอา Oracle Database ขึ้นมาภายใน1ชั่วโมงได้ไหมพร้อมใช้งาน performance ใกล้เคียงเดิมหรือ performance เป็นแบบไหนรับได้ตอบได้ไหมน้องกิ๊บตอบได้ไหมถ้าตอบได้นี่คือสุดยอดนะครับทีนี้ต่อมาก็คือเราจะเอาระบบนี้ออกไปข้างนอกเพื่อเป็น offsite backup ทำได้ไหมก็ดู solution backup ที่อยู่ปัจจุบันเราอาจจะมาประเมินว่าการเอาออกไปข้างนอกมันคอสมันเยอะคุณจะเอาออกไปบน data center อื่นๆคอสมันเยอะถ้ารับได้ก็เอาออกไปแล้วมีแบ็กอัพที่มันปลั๊กอินกับ storage ที่อยู่ข้างนอกได้รับได้เรื่องคอสก็ออกไปแต่เวลาเอาข้อมูลหรือเชิงระบบเอาออกไปข้างนอกองค์กรเราซีเรียสเรื่อง security หรือเปล่าซีเรียสไหมว่านะครับถ้าระบบแบ็กอัพของเรานะครับแล้วไปอยู่บนคลาวด์แล้วคลาวด์บอกว่านะอันนี้ต้องระวังนะคือเวลาพวกเราบริโภคข้อมูลเราบอกว่าเทคโนโลยีคลาวด์มันดีนั่นนู่นนี่อันนี้สมมุติติ้งต่างแต่ประเด็นคือมีเงื่อนไขเยอะชิบหายใบวอดเลยนะพี่บอกเลยว่าเยอะมากๆจนกระทั่งเมื่อมีคำถามกลับไปว่าถ้าเกิดปัญหาคุณเอาเข้าจริงอ่ะคุณมีบุคลากรที่จะมาช่วยรีสโตร์อย่างรวดเร็วหรือเปล่า response time คุณได้จริงหรือเปล่าคือ backup success แต่เกิดปัญหาขึ้นมากับระบบอ่ะสมมตินะเราต้องพึ่งเขาคำถามคือเขาเองมีคนพร้อมให้บริการหรือเปล่าแล้วเราวิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตกลับมารีสโตร์ที่ออฟฟิศเราอ่ะมันเร็วหรือเปล่าหรือมันช้าหรือมันเป็นขนาดไหนนะครับหรือแค่เปิดเคสมันก็ผ่านไปครึ่งวันแล้วยังไม่ได้อะไรเลยจากเคยสัญญาก่อนจ่ายตังค์และจ่ายตังค์ไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นอันนี้จะต้องไปสัมผัสเองแล้วก็ต้องมีคำถามเองยิ่งเรามีคำถามเราจะได้เปรียบแต่ถ้าโซลูชันที่พี่รักจะแนะนำก็คือในวันนี้องค์กรเราเนี่ยมีระบบที่ดีแล้วเราอยากแค่แบ่งเบาภาระแบ่งลดความเสี่ยงขององค์กรเราให้เอาข้อมูลระบบข้อมูลนั้นไม่ใช่ไฟล์นะทั้งซิสเต็มเนี่ยออกไปข้างนอกถ้าสมมุติว่ามี DR site นะคุณจิ๊บบอกว่ามี DR site นะครับก็ทำการ replication ไปไหมไปที่ฝั่งนั้นหรือก็มีการ backup ไปไหมก็มี storage อยู่กับอีกฝั่งนั้นจะเป็น storage ที่มัน1ละเป็น storage ทั่วไปที่จะเป็น offsite backup หรือจะมี backup อีกชุดหนึ่งเลยมาซิงก์กับฝั่งนี้ดึงออกไปมันมีหลายทางแล้วแต่ดีไซน์สามารถให้ระบบ backup ฝั่ง data center นี่ส่งระบบส่ง data ที่ backup เนี่ยออกไป data center โน้นนะครับก็ได้หรือจะตั้ง backup อีกชุดมาดูดฝั่งนี้ก็ได้ที่ไม่กระทบกับ production ก็ย่อมทำได้มันมีหลายดีไซน์นะครับทำได้ทั้ง2แบบนะครับซึ่งพอมีแล้วฝั่งโน้นนะครับก็จะมีเซิร์ฟเวอร์มี system ที่อาจจะไม่เท่ากับ production แต่ใกล้เคียงกันอย่างน้อยคุณสามารถทำ restore test ที่ DR ก็ได้นะครับ DR เองเนี่ยเน็ตเวิร์กอาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้มีไฟล์วอลไม่ได้มี ISP ถ้ามีก็ดีนะครับถ้า DC พังก็ติ้งต่างว่าอินเทอร์เน็ตไม่ได้พังอ่ะแต่ห้อง Data Center มีปัญหาแต่ถ้าไฟไหม้ห้อง Data Center อย่างน้อยก็มีข้อมูลเชิงระบบอยู่ที่นั่นส่วนวิธีการเข้าก็อีกเรื่องหนึ่งก็ค่อยมาจัดการกันไปเพราะว่าท้ายที่สุดถ้ามันเกิดปัญหาร้ายแรงขนาดนั้นก็ต้องมาคอย operate เพราะว่าการทำ DR site มันไม่ใช่เรื่องแค่ server system ไงมันเป็นเรื่องของ operation มันเป็นเรื่องของ procedure ด้วยเพราะมันมีคนด้วยสมมติมันเกิดปัญหาแล้วเนี่ย user จะเข้าใช้ระบบนั้นยังไงก็ต้องตอบคำถาม IT บางทีเนี่ยเวลามองเราจะมองเชิงระบบแต่ถ้าในแง่ของมอง fully system DR site เนี่ยเราจะต้องมองให้มัน cover นะคือระบบไปอยู่แล้วถ้ามีคำถามต่อว่า user ที่อยู่ข้างนอกใช้งานยังไงจะวิ่งเข้ามายังไงวิ่งผ่าน VPN เข้ามาไหมเฉพาะกิจถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆใช้ยังไงนะครับใครก็ตาม operate ให้มัน seamless กับระบบ protection ที่อยู่ data center หลักได้อันนั้นยิ่งสุดยอดแต่ว่าคอสมันก็จะเยอะมันต้องเตรียมการเยอะนะครับพวกแบงก์พวกธนาคารเขามี data center 3 ที่เขาทำ state cluster หรือทำ metro cluster ด้วยซ้ำ
3 ที่ธนาคารเข้าใจไหมครับเขาเงินลงทุนเยอะนะครับเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ตายเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเป็น virtual แล้วทุกวันนี้ถูกไหมครับไอเพลง IP เนี่ยมันไหลไปได้หมดแหละมันไม่ยึดติดกับ physical เลยแต่คำถามคือเราเองเนี่ยลงทุนได้อย่าง banking เขาลงทุนไหมเราลงทุนไม่ได้ใช่ไหมครับด้วยข้อจำกัดด้านการเงินงบประมาณอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติจะเอาข้อมูลออกไปภายนอกข้อที่1เลยจะสรุปให้ก็คือว่าถ้าเป็นเทปแบ็กอัพเองเนี่ยถามว่าผิดอะไรไหมก็ไม่ผิดอะไรการมีเทปแบ็กอัพจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับเทปแบ็กอัพเป็น Air Gap เทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะช่วยป้องกันเรื่อง Ransomware ในวาระสุดท้ายได้คืออย่างน้อยมันติดบางที Ransomware เนี่ยมันโจมตีแบ็กอัพนะมันโจมตีแบ็กอัพได้นะถ้าดีไซน์ไม่ดีโจมตีได้แล้วแบ็กอัพก็พังโปรดักชันก็พังแล้วคุณจะเอาระบบจากไหนมาล่ะที่จะมารีสโตร์คืนการดีไซน์เป็นเทปแบ็กอัพก็ดีแต่คำถามคือต้องไปเก็บที่ธนาคารต่างๆหรือไม่นั้นจริงๆก็ถ้าในแง่ของการ protected data ก็อาจจะไปเก็บที่ห้อง strong room หรือห้อง clean room หรือห้องที่มันจัดการเรื่องความชื้นอีกที่หนึ่งนะครับไว้ได้ถ้าเกิดไม่ใช่ DR site แต่ติด ransomware อย่างมากก็ยกเทปแบ็กอัพชุดนี้นะครับบวกกับเซิร์ฟเวอร์แบ็กอัพไปแล้วก็ category แล้ว restore คืนใน virtualization ก็ย่อมได้อันนี้อาจจะลุกทุ่งหน่อยแต่ถ้ามีตังค์ลงทุนก็คือมีชุดเซตแบบเดียวกันคล้ายๆฝั่งโน้นที่มีเซิร์ฟเวอร์บวกเทปแล้วพอเอาไปปุ๊บก็เก็บไว้แล้วสมมุติมันเกิดปัญหาใดๆกับต้นทางคุณก็สามารถ restore จากเทปแล้ว restore เข้ากับ infrastructure ที่ DR site ได้เลยเหมือนกันอันนั้นก็เป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมในการที่จะป้องกันภัยที่ไม่ใช่ DR site ภัยที่เป็น DR site ในปัจจุบันมันไม่น่ากลัวเท่ากับ ransomware แต่ DR site มันอาจจะเกิดขึ้นได้ถูกไหมนะครับเกิดขึ้นได้นะดังนั้นถ้าเอาไปแบบนี้เทปแบ็กอัพสมควรมีไหมถ้าจริงๆในแง่ของถ้าไม่ใช้เทปแบ็กอัพถ้าป้องกัน ransomware ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเทคโนโลยีที่เป็น immutable immutability ที่ลบไม่ได้นะครับ immutable หรือ immutability เนี่ยนะครับปัจจุบันซอฟต์แวร์แบ็กอัพเกือบทุกยี่ห้อจะรองรับฟีเจอร์ที่เป็น immutability concept มันก็คือเป็น air gap เทคโนโลยีเหมือนกันนะครับบางแบรนด์เนี่ยก็คือสมมุติว่าจะแบ็กอัพมันจะทำการ mouse destination storage นั้นหรือ capacity ที่จะสำรองข้อมูลนั้นขึ้นมาแล้วมันก็จะเขียนข้อมูลลงไปแล้วมันก็จะมี permission หรือ security ว่าไอ้นี่เขียนได้ครั้งเดียวจนกระทั่ง10 วันถึงจะสามารถเขียนได้อีกรอบนึงแต่อ่านได้เนี่ยคือเทคโนโลยี immutable นะครับซึ่งแบบนี้สำหรับพี่รักแนะนำคือแบบนี้จะดีนะครับมันก็ดีเหมือนกับเทปแบ็กอัพก็ดีต้องมีนะครับแต่ถ้าในแง่ของการหวังผลว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยจะกู้คืนได้เร็วเนี่ยสมมุติเรามี DR site แล้วก็ลงทุนระบบแบ็กอัพที่เป็น immutability ก็คือตั้งแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์หรือ destination repository ของทางแบ็กอัพอยู่ที่ immutability storage ที่ฝั่งโน้น DR นะครับแบ็กอัพจ็อบที่ไปก็แน่นอนว่าแบ็กอัพลงโปรดักชันเสร็จนะครับในซอฟต์แวร์แบ็กอัพจริงๆเนี่ยหลังจากที่แบ็กอัพลงโปรดักชันเสร็จมันก็สามารถที่จะไปมันสั่งจ็อบเดียวกันไปมันจะประสานจ็อบจ็อบเป็นสไลด์1 ถึง 10อย่างเงี้ยแล้วไปที่ DR มันจะชุดแบ็กอัพมันจะเหมือนกันแต่แบ็กอัพลง immutability storage ซึ่งการที่มันทำแบบนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีคือสมมติเกิด ransomware ไอ้ backup เนี่ยมันจะ write one read many time restore ได้นั่นโน่นนี่ได้แต่เขียนทับไม่ได้ ransomware ปกติเนี่ยถ้ามันมาบุกรุกระบบเนี่ยมันก็จะทำการถ้ามันตรวจเจอ backup นะครับมันจะไปเขียนทับ backup เลยเขียนทับระบบเลยนะครับดังนั้นถ้าคุณไม่มีแบ็กอัพนะรอดยากนะครับถ้าแบ็กอัพคุณดีไซน์ไม่ดีนะครับถ้าแบ็กอัพคุณดีไซน์ไม่ดีเดี๋ยวคุณจะเจอปัญหานะว่ามีแบ็กอัพแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ดังนั้นระบบแบ็กอัพที่ดีไซน์สำคัญนะอย่างเช่นไม่ควรจะเป็นเน็ตเวิร์กวงเดียวกันไม่ควรจะสมมติ
ระบบหลัก join domain ก็คุณไม่ต้อง join domain พาสเวิร์ดแยกออกไปตั้งพาสเวิร์ดยากๆ protect นะครับแทบจะไม่มีใครเข้าได้นะครับมีการจัดการเรื่อง backup ชุดนี้มีคนเข้าได้อย่างจำกัดและ backup ชุดนี้ network ที่จะคุยกับ backup ชุดนี้ได้ก็คือ production server เท่านั้นไม่ใช่มีแฮกเกอร์มาแฮกเครื่อง database แต่เครื่อง database ดันเห็น backup อย่างนี้โคตรอันตรายเรื่องพวกนี้ก็ต้องให้ความสำคัญด้วยต้องกลับไป verify นะครับหลักการในการที่จะออกแบบระบบต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้น backup เราก็ทำได้แบบ easy นะครับแต่ว่าถ้าแบบ easy เราไม่คำนึงถึงเรื่องพวกนี้เราก็อาจจะเจอนะครับความเสี่ยงที่เกิดจากตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้พี่รักเองไม่รู้ว่าตอบคำถามตรงใจน้องจิ๊บหรือเปล่านะแต่ว่าหนึ่งเลยเท่าที่จับประเด็นได้นะครับลองไม่รู้เข้าใจพี่หรือเปล่านะแต่พี่กำลังบอกว่าปัญหาเรื่องระบบแบ็กอัพเองเนี่ยที่บอกว่าอยากจะเอาไปข้างนอกเองเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากอะไรนะครับปัญหาของเราจริงๆคืออะไรปัญหาของเรามันเพียงแค่ Data Center เราไม่มั่นใจในตัวมันหรือเปล่าถ้าเป็นจุดที่พี่รักอธิบายคำแนะนำคือไปจัดการ Data Center ให้ strong ซะวิธีการที่ดีที่สุดก็คือ Data Center ต้องแข็งแกร่งต่อให้ระบบ Production มีเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวถ้าเราจัดการดีๆก็ไม่เคยมีดาวไทม์ยกเว้นไฟดับเข้าใจปะนะครับถ้าระบบ critical มากยิ่งขึ้นเป็น mission critical หรือ application critical ในองค์กรแน่นอนว่านะครับเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆก็ต้องเป็นคลัสเตอร์อยู่แล้วและพวกนี้ยิ่งแข็งแกร่งอยู่แล้วถูกไหมครับแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแต่เสียอย่างเดียวคือมันแข็งแกร่งแต่มันเกิดดาวไทม์ไหนคุณบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณมี 3-4 โหนดทำคัสเตอร์ SA นั่นโน่นนี่นะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ตายอีก2ตัว3ตัว4ตัวยังอยู่ก็ยังทำงานได้แต่ทำไมคุณตกมาตายในแง่ของไฟดับล่ะนะครับก่อนที่จะแบ็กอัพก็ต้องมีก่อนที่ไปทำตรงนั้นคุณต้องทำชุดโปรดักชันให้แข็งแกร่งนะครับไม่ใช่โปรดักชันเราเองเนี่ยไม่แข็งแกร่งแล้วเราจะเกิดปัญหาใดๆไปอยู่ DR อันนี้เป็นหลักคิดที่ผิดพี่ผิดเลยพี่กล้าคอมเมนต์อย่างนั้นอย่าโกรธกันนะที่ผิดเลยนะครับส่วนจะไป DR นั้นก็ต่อเมื่อเกิดปัญหาจริงๆที่ Data Center นะน้องจิ๊บเข้าใจป่ะการจะไป DR คือ Data Center เกิด something ที่แบบวินาศภัยแล้วค่อยไป DR แล้วการไป DR นั้นนะการไป DR ไซต์นั้นมันจะขึ้นให้เหมือนกับ Production เลยเนี่ยในเชิง IT มันทำได้นะน้องในเชิง IT มันทำได้หมายความว่าที่นั่นก็อาจจะมีไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์หลายตัวอาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์2ตัวทำคลัสเตอร์เป็นแบบ traditional แต่ให้ต่อให้เป็น VMware หรือต่อให้เป็นอะไรก็ตามแบบ traditional แล้วมันรันได้แล้วเรา restore ระบบนะขึ้นไปอยู่ฝั่งนั้นแล้วมันรันได้ก่อนงาน IT จะจบสมมติมันมี Oracle Database อยู่สมมติมันมีแอปพลิเคชัน1 2 3 4มาใช้ Instance บน Oracle ไอ้ที่ว่าเนี่ยถูกไหมระบบ IT รันขึ้นแหละนะครับ Client ถ้าฝั่งนั้นจัดการ Network ดีๆ Client ทุกคนจะสามารถวิ่งผ่าน Routing เข้าไปที่ Data Center DR Site ได้แต่คำถามคือนั่นแหละพอไปอยู่ตรงนั้นแล้ว User เองเนี่ยเราเองเนี่ยมีวิธีจัดการอย่างไรให้ User เนี่ยไปใช้งานได้ถูกไหมอันนั้น DR แล้ว IT ล่ะการเงินล่ะบัญชีล่ะถ้าสมมุติว่า work from home ล่ะเขาเหล่านั้นใช้งานยังไงเพราะว่า Firewall มันไม่ได้อยู่ที่ DR Firewall มันอยู่ที่ Data Center นะครับดังนั้นถ้าเราจะไปลงทุนอะไรมันเท่ากับ DC เลยมันก็แพงนะครับโจทย์ของเราคือ IT ก็อาจจะบอกว่า Scenario มันก็คืออะไรล่ะ System เชิง Data ความมั่นคงข้อมูลของระบบในองค์กรเรามันขึ้นอยู่ฝั่งนั้นแล้วรันได้อย่างแน่นอน Restore ได้อย่างแน่นอน Power on ขึ้นมาระบบเหมือนใช้งานได้ 100% เลยแต่ User เองอาจจะ Access ยังไม่สะดวกดังนั้นใครจะ Access ก่อนความ Critical ความเร่งด่วนของฝ่ายไหนล่ะฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินฝ่ายจะซื้อจะเข้าก่อนเข้าด้วยวิธีการดังนี้1 2 3อบรมให้ความรู้ให้ข้อมูลให้ช่องทางการเข้าใช้งานได้ธุรกิจโอเปเรตได้นั่นแหละจบเลยนะครับอันนี้พี่ก็ดีเยี่ยมโอเคถ้าดีเยี่ยมก็แสดงว่าอย่างน้อยที่พี่เล่ามามันก็ช่วยให้เรามองภาพออกเนาะนะครับปกติมูลค่าการคอนซัลท์นี่แพงนะ แพงนะ
นะครับปกติไม่มานั่งไลฟ์สดแล้วก็มานั่งเล่าแบบนี้นะครับการแชร์ข้อมูลส่วนใหญ่พี่รักแชร์ก็สังเกตว่าเราทำเป็น lab ให้ดูนะไปเป็นแนวทางไว้อย่างน้อยนะอย่างน้อยนะครับเราเองทำไม่ได้ก็อย่างน้อยนะในคลิปก็จะเห็นว่าเฮ้ยพี่รักทำได้เว้ยเราอาจจะมายังไม่ถูกทางเราก็จะได้พยายามต่อไปใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีคนทำได้เราก็ต้องทำได้สิใช่ไหมนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็แชร์กันได้แหละแชร์กันเป็นซีนาริโอนะครับซึ่งเชื่อว่าคนที่ถามเองก็เก่งอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะพี่เองเนี่ยเห็นลูกค้ามาเป็นร้อยเลยนะครับมีโจทย์ที่แบบได้ความรู้ก็จากพวกเรานี่แหละจากลูกค้านี่แหละที่แบบมีซีนาริโอมีโจทย์มาถามแล้วได้พัฒนาตัวเองได้จากโจทย์แต่พอเราเห็นบ่อยเราเองก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะต้องมานั่งดีไซน์ระบบพวกนี้เหมือนกันนะครับเอ่อก็อาจจะไม่ได้คาดหวังเรื่องที่จะไปรับงานอะไรอย่างงี้นะน้องกิ๊บแต่ว่าพี่ก็ให้ความรู้นะครับแต่ถ้ามีโอกาสก็ค่อยว่ากันนะครับมีโอกาสเหมาะสมก็ค่อยว่ากันนะครับอันนี้ไม่ได้หวังผลเรื่องตรงนี้นะครับแต่ก็ถ้ามีโอกาสช่วยได้ก็ค่อยว่ากันนะครับทีนี้เรื่องพวกนี้สำคัญนะครับเมื่อวานก่อนเนี่ยนะเมื่อวานคือวันเสาร์เฮ้ยวันก่อนสิอันนี้เล่าเคสที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าอะไรนะเป็นเคสเป็นอะไรนะที่ระบบที่ซับซ้อนหรือใหญ่อะไรแต่บอกเลยว่ามีความหมายมากนะครับพี่เจอน้องคนหนึ่งนะครับที่เขาทักมาทางคือ Tech Adopt เนี่ยจะมี Tech Adopt เฟซบุ๊กด้วยนะครับแล้วเขาก็มาคอมเมนต์ใน Tech Adopt ที่เป็นยูทูบนี่แหละนะครับไปเซิร์ชดูนะ Tech Adopt จะมีบนเฟซบุ๊กจะมีบนเฟซบุ๊กด้วยนะครับอยากฝากพวกเราไปตามแล้วก็กดซับไครต์ไม่ใช่ซับไครต์มั้งเรียกว่ากด follow ไว้หน่อยในเฟซบุ๊กนะครับเขาก็ทักแชทมานะครับพี่ก็เข้าไปตอบเขาถามว่าพี่ครับผมเองเนี่ยททำระบบอยู่เขาทำระบบอยู่ระบบเขาเนี่ยรันอยู่บน Windows 10อันนี้แชร์ได้เป็น Windows 10ก็เป็นระบบคล้ายๆ ERP ก็คือระบบบัญชีนั่นแหละในธุรกิจเขาดูแลตรงนี้อยู่ปัญหาที่ผ่านมาของเขาก็คือนะครับถ้าไอ้เครื่อง Windows 10ที่อยู่บน VMware เนี่ยมันพังเขาต้องมานั่งเสียเวลาในการที่จะหนึ่งล่ะเขาเองเนี่ยแบ็กอัป data อยู่แล้วคนที่ทำแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับเขาแบ็กอัป data อยู่แล้วแต่มันมีจุดอ่อนคือเขาไม่ได้แบ็กอัป system พวกเราเข้าใจคำว่า data กับ system เนาะ data อย่างเช่นใช้บัญชีใช้ Express ใช้ Formula ใช้ระบบบัญชีอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาสามารถที่จะทำ job schedule backup data เนี่ยออกไปเก็บไว้ข้างนอกนะครับเก็บไว้บน NAS เก็บไว้บนอะไรต่างๆของเขาอะ external drive อะไรต่างๆเขาทำไปแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างเช่นถ้า Windows 10นี้นะอยู่ๆมันก็ crash ขึ้นมานะครับมันก็ crash ขึ้นมาสิ่งที่เขาต้องมานั่งแก้ปัญหาก็คือว่า1ลง Windows 10ใหม่ใช่ไหม2เขาต้องมาเซตอัป parameter ตรงนั้นใหม่ต่างๆคือมันไม่ใช่แค่ลงโปรแกรมบัญชีแต่พวกนี้มันยังมี custom อะไรต่างๆก็เหมือนกับ SAP นั่นแหละแต่ SAP มันใหญ่ไงแต่อันเนี้ยเขาเองก็ต้องมานั่งเตรียมการซอฟต์แวร์นี้ใหม่แชร์ใหม่ใส่ security ใหม่ต้องวิ่งไป user เพื่อที่จะเข้ามา activate อะไรต่างๆใหม่เนี่ยคือ system นี่คือ system นะครับดังนั้นเนี่ยพอเป็นแบบนี้มันเสียเวลา user สัก10กว่าคนเนี่ยเขาบอกเสียเวลานะครับเขาก็ไปนะครับหาคนนั้นคนนี้มาซื้อ vCenter ด้วยเอา vCenter มาทำ snapshot เขาเอาอันนี้ก็ผมว่าผมชอบเขานะเขาพยายามหา finding solution แต่คนที่มาแนะนำเขาเองเนี่ยมันก็เขาอาจจะแบบพอมาแนะนำเสร็จปุ๊บมันไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในแวดวงไอทีที่ต้องแก้ปัญหานะครับแต่แค่เซตอัพเป็นเขาก็มีไอเดียเขาเอา vCenter มาเพื่อที่จะทำหนึ่งละทำโคลน vCenter มันจะทำโคลนได้ถูกไหมรู้สึกว่าถูกชักจูงให้ไปซื้อ vCenter มาด้วยนะครับสุดท้ายโคลนมันก็ไม่เวิร์กก็เวิร์กกันแหละโคลนมันไม่ใช่แบ็กอัพไงมันก็เป็นโคลนแต่ละครั้งโคลนเก็บไว้นะครับแต่เขาบอกว่าสุดท้ายมาเปิดใช้มันมีปัญหานั่นโน่นนี่
แล้วเขาก็ผ่านยุคนั้นมามันไม่เวิร์กถูกไหมนะครับเขาก็เลยไปซื้อ NAS มาไปซื้อ Synology มาเขาบอกว่า Synology เนี่ยเฮ้ยมันแบ็กอัพ VMware ได้นี่ช่วยได้นะคุณจิ๊บแบ็กอัพ Synology ช่วยได้นะครับมี Synology อยู่ DR side แล้วเอา Synology มาแบ็กอัพถ้าเป็น Hyper-V ถ้าเป็น vSphere VMware มันแบ็กอัพได้นะก็เป็นเวนึงมันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์มากแต่แน่นอนช่วยได้นะครับแต่ประเด็นก็คือเขามาลองเซตอัพกับคนที่นำเสนอเขามันไม่เวิร์กนะครับพี่ก็เลยเขาก็ถามว่าพี่รักคอนซัลท์ไหมนะครับพี่ก็เลยน่าเอ็นดูเหมือนกันนะครับก็เลยคอนซัลท์ไปแต่คิดค่าเซอร์วิสนะจะได้จบกันไปเลยจริงๆปกติพี่รักไม่มานั่งคิดค่าเซอร์วิสนะครับเพราะว่างานเองก็เยอะอยู่แล้วแต่ไอ้เคสนี้เห็นใจนะครับแต่ไม่ต้องการที่จะให้รู้สึกว่าจะต้องมานั่งติดหนี้บุญคุณกันก็ชาร์จเป็นเซอร์วิสไปเลยอย่างนี้เป็นต้นง่ายสุดเพราะปัจจุบันเนี่ยเรื่องเซอร์วิสเรื่องอะไรพวกนี้มันมีคุณค่าพี่ก็เลยรีโมทไปให้เขานะครับรีโมทไปช่วยเขานะครับพี่ก็บอกว่าจ่ายค่าเซอร์วิสมาให้พี่รักเลย X บาทนะครับเคสนี้ปกติไม่มีพี่รักไม่เคยทำเลยนะครับมีที่ทำแล้วสอนก็คือสอนคอร์ส Windows Server นั่นแหละบุคคล 4,000 บาทใช่ไหมถ้าเป็นองค์กรคิด1คนนะไม่ใช่1 Account นะ 5,350 บาทโคตรถูกเลยนะครับแต่ก็อยากทำแล้วถ้าฟรีของฟรีนะครับไม่เห็นค่าของฟรีไม่เห็นค่าสุดท้ายพี่รักก็รีโมทไปเคสนี้นะครับรีโมทไปตอนคืนเขาบอกเขาสะดวกกลางคืนแทนที่จะไปทำให้ก็สอนนั่นแหละเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้พี่ทำให้หรอกแต่ให้พี่สอนแล้วเขาจะมีคำถามมาถามพี่นะครับพี่ก็อธิบายเขาก็มีคำถามต่างๆก็คุยกันไปนะครับสุดท้ายแล้วก็ทำการแบ็กอัพเสร็จนะครับก็พี่บอกว่าโอเคนะงั้นคุณลองคลิกเองนะแทนที่พี่จะคลิกตามพี่บอกแล้วมีคำถามแล้วก็ทำซีนาริโอแบบเนี้ยเขาก็แน่นอนว่าแบ็กอัพเนี่ยแบ็กอัพผ่านแล้วรีสโตร์นะครับก็อธิบายให้ว่าการรีสโตร์มีรูปแบบกี่แบบแล้วเขาเองก็ฝึกรีสโตร์ด้วยตัวเขาเองนะครับก็เขาก็ถามว่าแล้วถ้าแบ็กอัพแบบเนี้ยกู้คืนกี่นาทีนะครับพี่รักก็บอกเขาเลยว่าถ้าสมมติแบ็กอัพ1 ชั่วโมงสำหรับ VMgate นั้นคุณติ้งต่างได้เลยว่าตอนรีสโตร์คืนก็คือ1 ชั่วโมงน้องจิ๊บถ้าสมมติแบ็กอัพ Oracle Full นะไม่ใช่ Incremental หรือ Checkbox Tagging นะสมมติระบบใดๆก็ตามที่เราแบ็กอัพครั้งแรกที่เป็น Full มันกินเวลา1 ชั่วโมงเพราะมันมีหลายเทราไบต์หรือหลายกิกะไบต์ถูกไหมถ้าเป็นเทราไบต์แล้วบอกว่าใช้เวลา1 ชั่วโมงแสดงว่า RTO อย่างน้อยสำหรับ VMgate นี้มันคือ1 ชั่วโมงนะครับดังนั้นเวลาเราทำระบบแบ็กอัพเขาก็ถามแล้วถ้าสมมติต้องการเร็วกว่านี้ล่ะคุณอย่าคิดว่าคุณอยากจะได้การกู้คืนอย่างรวดเร็วแล้วลงทุนด้วยดิสโซโหไม่ได้นะลงทุนด้วยระบบแบ็กอัพสตอเรจที่มันไม่เร็วไม่ได้นะคุณอยากจะได้ผลที่รวดเร็วคุณก็ต้องดีไซน์ระบบดิสการเขียนและอ่านของระบบแบ็กอัพให้มันเร็วด้วยเช่นกันถ้าระบบ disk backup มันช้าคุณก็จะเกิดการ backup ช้าถ้าคุณ backup ช้าหมายความว่าคุณ restore กลับไปนะครับมันก็จะช้าเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติต้นทางที่เป็นระบบ production มันเร็ว disk มันเร็วและ backup ลง storage ที่มันช้าการสำรองข้อมูลนั้นจะช้าระบบที่ดีจะเช็คเลยว่าคอขวดมันอยู่ที่ network หรือมัน destination เข้าใจป่ะและในขณะเดียวกันนะครับถ้าคุณดีไซน์ระบบ protection disk มันเร็วถ้าคุณอยากจะได้ RPO ที่ดีที่สุดแล้วก็ RTO ที่มันสั้นที่สุดในกรณีที่กู้คืนและ backup ด้วยนะครับถ้าข้อมูลเยอะๆนะคุณก็ต้องดีไซน์ disk storage สำหรับระบบ backup ที่ performance ดีๆหน่อยนะครับบางคนเนี่ยคิดเพียงแค่ว่าขอมีแค่ระบบ backup success ดีใจโอ้ยพี่รักบอกเลยนะไม่ได้พูดเกินจริงนะ backup เสร็จนะครับโทษทีดีใจนะครับโอ้ยฉันแบ็กอัพเสร็จดีใจนะครับแต่นะครับดีใจแล้วเสร็จปุ๊บมาเกอร์ตอนท้ายเพราะว่าพอตอนรีสโตร์เนี่ยรีสโตร์ไม่ได้รีสโตร์ไม่เป็นรีสโตร์ได้รีสโตร์ไม่เป็นแต่ไม่รู้ว่าเทคโนโลยีที่เราใช้รีสโตร์ได้กี่แบบรีสโตร์แบบไหนดีแบบไหนเร็วและไม่เคยเทสพี่กำลังจะชี้ว่า
เมื่อคุณแบ็กอัพคุณต้องแบ็กอัพชัวร์เขาถึงบอกว่ากด3 2 1 1 1ใช่ไหมครับเวลาคุณแบ็กอัพเสร็จแล้วนะครับแบ็กอัพเนี่ยมันต้องมีหลาย Copy และหลายๆ Copy คุณต้องมีหลายๆ Media Type ถูกไหมและในบรรดา Media Type คุณควรจะมี Offsite หรือ DR Site Offsite หรือOffsite Backup หรือ Offline Backup ใช่ไหมแล้วคุณจะต้องมีไอ้1อันสุดท้ายก็คือมันต้องไม่มี Error ถูกไหมเออต้องไม่มี Error ใช่ไหมนั่นแหละอันนี้คุณดันไม่ผ่านนะแค่ Backup เสร็จบางที Error ไม่สนใจนะครับแล้วปรากฏว่าคุณไม่เคย restore คุณก็ไม่รู้ท่าสมมติโจทย์คือคุณ Backup Oracle เสร็จปุ๊บ Oracle คุณเป็นเวอร์ชันอะไรครับ 11G หรือ 12G ขึ้นไปหรือเป็น Oracle เวอร์ชันไหนอะถ้าเวอร์ชันใหม่ๆโอเคไม่ว่าคุณจะใช้ Beam Backup คุณจะใช้จำชื่อ Beam ยี่ห้ออื่นไม่ได้ Nagivo เหรอคุณเคยเทสมาหรือยังคุณไม่เคยเทสเดี๋ยวคุณก็ลำบากนะครับเวลา restore อย่าไป restore แค่ full entry อะ full VM entry อะเข้าใจป่ะหลายๆองค์กรเนี่ยคือโอเค restore ไป destination ไปแบบอะไรไป full VM อันนั้นง่ายไง full VM ก็ถ้า full VM ขึ้นได้ก็ถือว่าโล่งใจนะแต่ในบางกรณีมัน Windows ไม่ได้ corrupt แต่ต้องการ restore database คุณก็ต้องไปดูท่าการ restore database ว่าซอฟต์แวร์แบ็กอัพนั่นน่ะมัน restore กลับมามันต้องทำยังไงถูกไหม restore กลับมา SQL Server restore กลับมา RMAN connect มัน connect ยังไง restore กลับมาที่ MySQL มีไหมไม่มีมั้งพวกนี้ service พวกนี้ไม่มีคุณ restore กลับมาแล้วมันมี service integrated มันมี application awareness ไหมมันเห็นเป็น database ไหมนะครับเอาง่ายๆเลย SQL Server นี่ใช้เยอะสุดละคุณเข้าใจวิธีการ restore มันดีหรือยังถ้ายังกลับไปแม่นๆกลับไปฝึกปฏิบัติเลย restore ท่าต่างๆเทสในสนามจริงไม่งั้นพอเกิดเหตุนะครับหน้าซีดปากสั่นกันทุกคนนะครับนะไอ้เคสแบบนี้พี่ก็เอามาฝากนะครับโอเคก็หวังว่าจะได้ข้อมูลเนาะที่มันเอาไปใช้งานได้เนาะแต่คุณจิ๊บก็บอกพี่แล้วล่ะว่าโอเคได้ใช้นะครับถ้ามีโอกาสนะคุณจิ๊บนะ ทักพี่รักมาได้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้คืนนี้นะครับก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าพวกเราจะกลับไปดูเรื่องแบ็กอัพขององค์กรตัวเองนะครับแล้วก็ไปโฟกัสปัญหาที่มันเกิดขึ้นสาเหตุของมันคืออะไรอย่างที่พี่อธิบายคุณจิ๊บก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งซึ่งเชื่อว่าถ้าได้ผลยังไงและไปคุยแล้วอะไรพวกนี้นะครับก็มาแอบเล่าให้กันฟังหน่อยนะว่าได้ผลหรือไม่นะครับทีนี้กับการที่ไปคุยหัวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าในอนาคตไปคุยก็ถามว่าถ้ามันเกิดปัญหาระบบหายไปครึ่งวันนี้คงไม่เป็นไรใช่ไหมคะหรืออะไรพวกนี้นะคะ นะครับหรือ1 วันคงไม่เป็นไรใช่ไหมไอทีไม่เป็นไรใช่ไหมนะครับถ้าไม่เป็นไรก็โอเคแต่ถ้าบอกว่า1 ชั่วโมงยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลย30 นาทีหรือ10 นาทีระบบดาวยูเซอร์โทรศัพท์เทเลคอมอะไรนะโทรศัพท์บอมอะโทรศัพท์บอมอะเข้าใจปะ บอกเลยนะเกิดประจำนะครับเกิดประจำถ้าสมมติคุณไปเปลี่ยนระบบหรืออะไรก็ตามนะครับหรือระบบเป็นอะไรก็ตามนะไอทีนี่จะรับโทรศัพท์หูอื้อหูอึงนะประมาณนั้นเลยนั่นแหละครับเห็นไหมหนูโดนประจำนั่นแหละไอทีโดนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราเองถ้าบอกว่าระบบไม่สำคัญมันก็ต้องไม่หูอื้อสิใช่ไหมมันต้องไม่หูอื้อนะครับยูเซอร์ก็เตะถ่วงกันอะไรก็ว่านไปแต่นี่บอกว่าสำคัญแสดงว่าทุกคนเขาจริงจังทำงานระบบไอทีถ้ามันจะต้องตอบโจทย์องค์กรแล้วมันสำคัญเราต้องมานั่งไปคุยนะระระระบบที่มันมีค่ามากที่สุดในองค์กร1 ถึง 10และไอ้ระบบข้อที่1ถ้ามันดาวน์ไทม์1 นาทีเนี่ยนะ10 นาที20 นาทีเสียหายหลายแสนอย่างเงี้ยคุณจิ๊บไปคุยกับหัวหน้าเลยนะครับให้หัวหน้าไปนะครับจะได้มานั่งดิสคัสกันไงว่าเรารับผิดชอบอย่างนี้แต่ว่าเราเองก็รักระบบเรานะเราก็เลยต้องการสร้างแนวทางในการที่จะ protected มันหรือในเชิงที่จะทำให้มันดีขึ้นนะครับแล้วยิ่งมันดีขึ้นนะเวลามันเกิดปัญหาเราไม่เหนื่อยองค์กรเราไม่เสียโอกาสองค์กรเราไม่เสียเวลานะครับแล้วถ้าเกิดขึ้นแล้วต้องมานั่งรีโตนึกเถอะว่าคีย์อินข้อมูลไอ้คนคีย์อินข้อมูลย้อนหลังมันก็ต้องคีย์อินนะน้องกิ๊บถูกป่ะไอ้คนที่มันต้องทำ day to day operation ที่ต่อหน้าปัจจุบันถึงอนาคตเนี่ยมันก็ต้องทำนะครับเครียดสุดยอด
นะโอเคสำหรับค่ำคืนนี้ได้มาตอบโจทย์เลยนะครับก็ขอให้เป็น membership ต่อไปนะจ๊ะ ท่านไหนที่ยังนะครับอันเนี้ยคุณจิ๊บเขาเป็น membership ของช่อง Tech Adopt นะครับผมให้ความสำคัญกับการที่มีรูปดาวที่เขาถามมานะครับผมก็มาตอบตรงนี้โอเคนะครับงั้นเราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อนอันนี้ก็75นาทีแล้วขอบคุณมากผมไม่นึกว่าผมจะคุยได้นานขนาดนี้ครับพูดแบบเยอะเหมือนกันเจอกันในไลฟ์หน้านะครับติดตามช่อง Tech Adopt กันไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ตามส่งกำลังใจให้ก็ยังดีนะโอเคครับสวัสดีครับ